ไร้สาระจริงๆนะช่วยครั้งเดียวพรุ่งนี้สัญญาจะไม่ตื่นสายครั้งเดียวเท่านั้นนะระเบิดพริกไทยแค่โรยพริกไทยใส่อีกฝ่ายแล้วก็สถานที่บินได้เท่านั้นคงทำไม่เรื่องยุ่งๆหรอกเข้าใจแล้วนะเร็วๆเข้ารีบไปโรงเรียนละให้ตายสิคงทำเรื่องแย่ๆอีกหรอกนะสุดยอดไปแบบนี้ก็ดีเหมือนกันแฮะถึงแล้วทุกคนเอาประวัติลงเรียกชื่อแล้วเนาะโนบิตะสายอีกแล้วลึกมาแล้วครับมาตั้งแต่เมื่อไรเนี่ยโนบิตะสายใช้เจ้านี่ไงล่ะพริกไทยไม่ใช่พริกไทยธรรมดานะนี่คือพริกไทยระเบิดที่จะพาไปที่ไหนก็ได้ละน่าสนใจนี่นะใจลำบากนั่นสิไม่ได้หรอกนะว่าไงนะเอามานะไม่ได้นะบอกให้เอามาอย่าเชื่อนะทำบ้าของแกตอนนี้แหละกลับไปที่บ้านของฉันบินได้ครับมีคนรบกวนนะคะเดี๋ยวเป็นเร็วมากเลยล่ะแค่เป็นแค่ตัวผู้ตายแค่อวดเก่งดีนะรอดไปทีแม้ระเบิดไม่ใช่เนี่ยสะดวกจริงๆนะสัญญาแล้วนะเอาคืนมาได้แล้วเดี๋ยวสิไปใช้เป็นไรแล้วไม่ได้นายบอกว่าคงรู้เรื่องสิชอบแบบนี้เรื่อยๆเลยนะเพราะเป็นประจำด้วยเจ้านี่ไงอะเราไปตะคุ้มหยุดนะนี่ไปที่แม่อยู่บ๊ายบายพ่อเราไปตะคุ้มแม่มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับแหมตกใจหมดเลยกลับมาแต่เมื่อไหร่เนี่ยบอกมาสิไปเตรียมน้ำในอ่างด้วยนะเดี๋ยวพ่อจะกลับมาที่ออฟฟิศจริงเหรอในตอนนี้เลยนะทำอะไรน่ะไปที่พ่ออยู่ขอบคุณครับที่มาร่วมกันพ่อโรบิตะมาตั้งแต่เมื่อไรเนี่ยแบบนี้นะครับโรบิตะอะไรนะไปที่บ้านของฉันมีใครที่สุดจริงๆโรบิตะซิเดโอมาหาอะไรซิเดโอเข้าใจแล้วล่ะเดี๋ยวจะไปหาสำเร็จละเอ๊ะทำไมไม่มีใครอยู่เลยเราไปตะคงรีบๆเอาพริกไทยคืนมาได้แล้วนะเจอตัวพอดีเลยช่วยหน่อยนะไปที่บ้านซื้อนี่นี่เอาคืนมานะสบายมากใจแอนอ่ะมาแล้วสมกับเป็นโนบิตะหลงเชื่อง่ายจริงโนบิตะรีบเอาพริกไทยมาซะไม่จริงทำไมดีตอนนี้ล่ะกลับบ้านสำเร็จทำไมจู่ๆถึงตกไปได้เป็นอะไรไหมโนบิตะชิซุกะจังโนบิตะชิซุกะจังขอโทษนะโนบิตะซังหยุดนะไปที่บ้านของฉัน
หนีไม่รอดแล้วล่ะเอามาซะงี่เง่าขอใช้หน่อยนะถ้างั้นก็เดี๋ยวสิทำไมถึงต้องเป็นฉันล่ะไปที่สนามเด็กเล่นสุดยอดมาถึงพอดีเลยมีการ์ตูนสนุกด้วยนี่นะไปร้านไอศครีมโอ้ยน่าอร่อยจังเลยนะไปที่อื่นไปก่อนละใจแอนโหดไรที่เกินไปแล้วโดนเอาหนังสือเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นซะแล้วสิที่ทำแบบนี้เพราะใครกันล่ะมันก็ใจแอนไปกันเถอะใจก็จะไปไหนเหรอพี่เหรอก็มีสนุกอยู่นี่ไงล่ะกำลังจะไปถ่ายภาพประกอบนั่นเหรอจะไปถ่ายภาพจากที่อ้างอิงวาดรูปก็จะเดินรอบๆหน่อยจริงสิเรื่องนั้นพี่จัดการให้เองนะแค่1 นาทีเท่านั้นอยู่นั่นไงเอาพี่ไข่คืนมานะใจก็เอากล้องมาสิเอากล้องถ่ายมาละทำอะไรนะแม่ไปที่อื่นก็ได้ที่มีตัดบินไปแล้วใจแอนนะสุดยอดบินผ่านสวนสัตว์พอดีเราจะไปไหนกันน่ะหยุดบินสิทำไมไม่หยุดล่ะที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยตอนนี้ล่ะพวกเราก็ต้องตามหาใจแอนด้วยระเบิดพริกไทยยังไงก็ต้องรีบตามหาให้เร็วที่สุดขอโทษนะครับรบกวนอีกรอบหนึ่งอะไรอีกล่ะเราไปตาคุมจับไว้ที่ใจแอนอยู่จะถึงกันไหนเนี่ยที่ไหนกันเนี่ยแอฟริกาไงล่ะแอฟริกาช่วยด้วยใจแอนกำลังโดนไล่ตามทางนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้ล่ะจะไปรู้เหรอแค่จะมาถ่ายภาพเองก็โดนโผล่ไปที่นี่นะสิยังไงก็ช่วยแก้ปัญหาเรายังไงก็รีบกลับก่อนไม่ไหวไม่ได้ผลเลยไม่มีทางให้กลับอีกแล้วหรือไงพูดว่ากลับบ้านพร้อมกันนะกลับบ้านนี่นะคะใกล้จบแล้วนะคะโอเคนะคะนี่ค่ะได้ถึงปริมาณที่เราต้องการโอเคค่ะกลับมาถึงได้ปลอดภัยสักทีด้วยความผิดของนุ๊กตานั่นแหละยังไม่ได้ขอพี่ไทยจากใจแอนคืนเลยกลับมาแล้วครับยินดีต้อนรับกับวันนี้เป็นราเมงละที่คาราลูกอ่ะโอ้พี่ไทยนี่นะขอปรุงหน่อยดีกว่ารอเดี๋ยวก่อน
โดเรมอนทำอะไรสักอย่างสิตัวราเมงน่ะไม่หยุดบินไม่หยุดเลยล่ะเราบอกสถานที่มันจะไปบินไปเรื่อยๆล่ะไม่จริง